นี้เราได้รับเกียรติจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เป็นอดีตขุนคลังและพาณิชย์มาก่อนคุณกิติรัตน์ นรนองประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณหมวยครับขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของ ยินดี เรา ครับ ค่ะอยากจะมาถามเรื่องใหญ่ๆกันก่อนเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจของประชาชนมากนั่นก็คือหนี้สินนะคะเราจะมาคุยกันถึงหนี้ทั้งระบบขอแยกเป็นหนี้ในระบบแล้วก็นอกระบบนะคะมาก่อนเลยก็คือนอกระบบค่ะหนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่รุนแรงนะครับแม้ว่าจำนวนหนี้นอกระบบโดยรวมเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าหนี้ในระบบก็ตามเนี่ยแต่ด้วยความที่อัตราดอกเบี้ยสูงมากดังนั้นเป็นปัญหาที่รุนแรงกับประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบมากๆเลยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ในวันที่ท่านต้องการให้มีการแก้ไขเนี่ยท่านอ้างอิงตัวเลขของหนี้นอกระบบอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านแล้วท่านก็แตะนิดนึงว่าเป็นข้อมูลซึ่งอ้างอิงจากสำนักงานสถิติแห่งชาติแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วท่านเชื่อว่ามีมากกว่านั้นนะครับเราก็เชื่อว่ามีมากกว่านั้นแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นเป็นหลายๆเท่าด้วยผู้รู้บางท่านอ้างว่าอาจจะมีหนี้นอกระบบสูงถึง 4-5 แสนล้านบาทก็ได้นะครับแล้วด้วยความที่ดอกเบี้ยมันสูงมากเนี่ยมันทำให้ภาระดอกเบี้ยที่มีกับพี่น้องประชาชนที่กู้อยู่เนี่ยมีปัญหาต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วนครับท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นประธานนะครับผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านชาดาไทยเศรษฐ์ก็เป็นที่ปรึกษาดังนั้นการที่จะต้องแก้หนี้ตัวนี้มีความจำเป็นมากๆมีพระราชบัญญัติดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับพระราชบัญญัติห้ามเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเขากำหนดไว้เพียง15%ต่อปี 15%ต่อปีใช่ครับแต่ว่าที่เรียกเก็บกันจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นเกินกว่า15%ต่อเดือนก็มีนะครับแล้วบางอันเนี่ยคำนวณออกมาเป็นต่อปีนี่แทบคิดไม่ไหวเลยเช่น2%4%ต่อวันเนี่ยนะครับดังนั้นปัญหาพวกนี้ครับมันรุนแรงเพราะว่าจะให้ใครมาสามารถชำระหนี้เหล่านี้ได้ในสุดพอชำระไม่ได้ก็ต้องหนีกันนะฮะหรือว่าพยายามจะทวงหนี้ให้ได้ก็มีการทำร้ายร่างกายกันดังนั้นเรื่องนี้ต้องแก้ไขโดยด่วนครับค่ะแล้วที่ผ่านมามีการแก้ไขหรือการไกล่เกลี่ยหนี้เข้ามาในระบบสำเร็จแล้วมากน้อยมีการประกาศเชิญชวนให้ลูกหนี้นอกระบบที่มีปัญหาอยู่นะครับมาลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันแก้ไขขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนและจำนวนกว่า 150,000 รายนะครับแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเราเชื่อว่ามีลูกหนี้นอกระบบจำนวนที่มากกว่านั้นอีกมากเลยแต่ที่ไม่เข้ามาลงทะเบียนเนี่ยผมคิดว่ามีหลายสาเหตุครับอาจจะรู้สึกว่ามาลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับหรือว่ามาลงทะเบียนแล้วเนี่ยอาจจะถูกเจ้าหนี้จับตาดูอยู่แล้วก็ไม่พอใจอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนนะหรือว่าบางรายเนี่ยยังพอจ่ายไหวท่านก็พยายามจะจ่ายนั้นในเรื่องเหล่านี้ครับผมเชื่อว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วมีจำนวนลูกหนี้นอกระบบมากกว่านี้อีกเป็นจำนวนหลายเท่าแต่ขออนุญาตจะฝากทางรายการนี้นะครับท่านเองเนี่ยมีหนี้ต้องใช้หนี้เงินต้นนะแต่ว่าท่านไม่มีหน้าที่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอย่างมากมายดังนั้นการมาลงทะเบียนเนี่ยเป็นโอกาสที่ท่านจะได้รับการคุ้มครองนะครับถ้าเทียบเสมือนกับว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้บอกว่ามีการหยุดการรับลงทะเบียนเนี่ยความจริงก็ไม่จริงนะครับท่านยังสามารถไปที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไปแจ้งปัญหาของท่านให้กับศูนย์ดำรงธรรมทราบชื่อของท่านก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในทะเบียนของลูกหนี้นอกระบบที่ต้องการได้รับการแก้ไขขณะนี้ได้เชิญนโยบายนะครับเราพูดกันชัดเจนนะครับถ้าลูกหนี้นอกระบบมาขอลงทะเบียนแล้วเนี่ยแล้วเราติดตามเจ้าหนี้มาไม่ได้นะครับแปลว่าเจ้าหนี้ไม่ประสงค์จะได้รับเงินคืนยังไงดังนั้นถ้าเกิดท่านมาลงทะเบียนไว้เนี่ยไม่เสียหายหรอกนะครับแล้วถ้าเจ้าหนี้เขายืนยันยังไงก็ไม่มาเนี่ยครับเราจะคุ้มครองท่านว่าเขาไม่ต้องไปคืนเพราะเจ้าหนี้เขาไม่อยากมาลงทะเบียนด้วยไม่มาร่วมหารือด้วยเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยคำว่าหนี้นอกระบบที่เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับดอกเบี้ยถือเป็นโมฆะทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะส่วนที่เกินเพราะฉะนั้นเป็นโมฆะตั้งแต่บาทแรกเลยดังนั้นเมื่อมีการจ่ายผ่อนจ่ายกันไปโดยเข้าใจว่าที่จ่ายกันเป็นดอกเบี้ยเนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ต้องเป็นดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยมันโมฆะนั้นที่ท่านประธานอนุทิน ชาญวีรกูลท่านเคยประกาศว่าถ
ถ้าจ่ายกันจนดอกเบี้ยมันท่วมต้นไปแล้วเนี่ยต้องจบเพราะว่าอะไรครับคำว่าดอกเบี้ยท่วมต้นเช่นถ้าท่านกู้มา10,000เขาคิดดอกเบี้ยท่าน120ต่อเดือนจ่ายเดือนละ 2,000 จ่ายมา 6-7 เดือนแล้วเนี่ยมันเกิน10,000 บาทไปแล้วเนี่ยครับก็ถือว่าสิ่งที่ท่านจ่ายไปเนี่ยเป็นการคืนต้นเป็นจบแล้วจะมาทวงอีกว่ายังเป็นหนี้อยู่10,000 บาทเนี่ยทำไม่ได้นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าหากว่าท่านกู้ในลักษณะเดียวกันเนี่ยดอกเบี้ยเดือนละ 2,000 กู้10,000แต่ว่าผ่อนไปแค่3เดือนท่านยังไม่ครบยังไม่ครบเนี่ยแปลว่าส่วนที่ท่านยังขาดอยู่ท่านมีหน้าที่ต้องไปคืนเขาให้ครบนะครับถ้าคืนไม่ไหวด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เจรจาหารือกันนะผ่อนกันจนกระทั่งครบก็หมดหน้าที่ดังนั้นนี่นอกระบบมีสภาวะเป็นแบบนี้ครับอยากเชิญชวนนะครับมาลงทะเบียนจะได้แก้ไขกันเมื่อสักครู่คุณกิติรัตน์บอกว่าเมื่อลูกหนี้มาลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วเนี่ยแต่เรียกให้เจ้าหนี้มาพูดคุยเจรจาต่อรองแต่เจ้าหนี้ไม่มากลายเป็นสัญญาณที่อาจจะช่วยเหลือคุ้มครองลูกหนี้ได้ไหมคะแน่นอนครับถ้าเขาไม่มาก็แปลว่าเขาไม่ประสงค์จะได้รับเงินคืนนะครับในการเดียวกันในการที่ลูกหนี้หลายๆรายมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกศรมันชี้ไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในจำนวนที่มากกว่า50รายหรือบวกกันแล้วปรากฏว่ามูลหนี้มันเกินกว่า30ล้านเนี่ยนะครับในทางคดีความเนี่ยมันถือเป็นคดีพิเศษนะเจ้าหนี้เหล่านี้ผมคิดว่าควรมาร่วมมือกันกับรัฐบาลเสียนะครับแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องได้ดอกเบี้ยไปจากเขามากมายแล้วมาแก้ไขปรับปรุงแก้ไขตัวเองเสียแล้วเสร็จแล้วเรื่องใหม่จะปล่อยกันให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรเนี่ยนะครับรัฐบาลมีแนวทางดูแลท่านนะครับแต่ว่าเราคงไปยินยอมให้ท่านปล่อยเงินกู้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดที่ท่านเคยได้รับในอดีตไม่ได้นะครับแต่เราเชื่อว่าเราจะดูแลให้ท่านยังอยู่ในธุรกิจปล่อยกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่พอเหมาะพอสมและท่านก็ยังคงมีกำไรผมมั่นใจว่าการดำเนินการภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและภายใต้การสั่งการของท่านรองนายกรัฐมนตรีประธานแก้ไขหนี้นอกระบบอนุทินชาญวิรุฬกุลรวมทั้งท่านที่ปรึกษาชาดาไทยเศรษฐ์และผมก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งมีหน้าที่ทำงานสนับสนุนภารกิจนี้นะครับผมมั่นใจว่าเป็นการแก้ไขที่เบ็ดเสร็จได้แล้วก็ขอให้มาให้ความร่วมมือกันถ้าไม่ให้ความร่วมมือผิดกฎหมายนะรัฐก็มีหน้าที่ดำเนินการถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ดำเนินการก็ผิดกฎหมาย157อีกดังนั้นในการแก้ไขผลนี้ผมว่าเป็นความมุ่งมั่นของทุกท่านที่ผมได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือกรมการปกครองภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยแหละแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านก็ใส่ใจกับเรื่องนี้กำกับดูแลใกล้ชิดให้ในอำเภอให้ความร่วมมือและยังมีสำนักงานอัยการสูงสุดอีกนะครับสำนักงานคุ้มครองสิทธิทางกฎหมายแก่ประชาชนที่เราเรียกกันว่าสคช.เนี่ยท่านมีสำนักงานอยู่ทุกจังหวัดเลยนะครับในวัน2วันนี้เห็นข่าวที่น่าเสียใจนะครับว่ามีคนต้องฆ่าตัวตายนะครับด้วยเหตุที่ว่าจ่ายหนี้นอกระบบไม่ไหวท่านอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นหนี้ก็ใช้ด้วยเงินนะแต่อย่าไปใช้ด้วยชีวิตดังนั้นถ้ารู้สึกว่าตันมากเนี่ยครับขอให้ไปที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็รวมทั้งบางคนอาจจะเอาที่ดินไปขายฝากไว้แล้วพอจ่ายไม่ได้ก็จะถูกยึดที่อะไรทำนองนี้ครับในหลายกรณีนะครับสำนักงานอัยการเนี่ยไปติดตามการปฏิบัติให้มันถูกต้องเนี่ยได้ที่คืนมาด้วยนะครับแล้วที่จ่ายดอกเบี้ยไปเกินกว่าเงินต้นมากๆเนี่ยครับในหลายกรณีคำพิพากษาศาลฎีกาก็ออกมาแล้วนะครับว่าเจ้าหนี้ต้องคืนดอกเบี้ยด้วยนะฮะที่จ่ายไปต้องคืนให้ลูกหนี้ใช่ครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการพูดเกินเลยไปกว่าสิทธิทางกฎหมายและไม่ได้พูดเกินเลยไปกว่าการคุ้มครองทางกฎหมายให้แก่ประชาชนนะครับชาวบ้านคือบางทีก็ความรู้เรื่องหนี้เรื่องดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ว่า 15% นี้ก็เพิ่งรู้กันแล้วก็พอเกิดคดีนิ่งเงียบไม่มาลงทะเบียนอย่างที่บอกจนถึงกับต้องถูกยึดที่สิ้นหวังแล้วก็ที่ว่าเสียชีวิตฆ่าตัวตายตรงนี้เราอยากจะให้เตือนสังคมยังไงบ้างว่าอาจจะต้องหาความรู้หรือต้องเข้าหาฝ่ายปกครองให้มากขึ้นนะคะใช่ครับที่จริงแล้วพวกเราที่ทำงานตรงนี้ครับเราไม่ได้ประสงค์ที่จะประชาสัมพันธ์ตนเองหรือว่าประชาสัมพันธ์เนื้องานแต่ว่าต้องกราบรบกวนทางสถานีท็อปนิวส์ด้วยและทางรายการของคุณหมวยด้วย
ที่จะช่วยทำให้ข้อมูลความรู้เหล่านี้ไปถึงเขานะครับความจริงตอนที่เจ้าหนี้ให้กู้เนี่ยท่านก็มีความอนุเคราะห์ใช่ไหมฮะให้กู้มาแต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้กู้โดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนั้นในวันนั้นลูกหนี้มีความจำเป็นก็ต้องกู้มาแต่วันนี้นะครับขอเรียนเตือนทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เลยนะครับแก้ไขเสียนะฮะการจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันทำได้ไม่นานหรอกนะและในสุดมันจะกำลังกลายเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจท่านนายกเนี่ยรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินใช้คำว่าหายนะนะครับแล้วท่านใช้คำว่าอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเพราะการที่เราไปดึงเงินจากกระเป๋าคนมาในอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมากๆเนี่ยมันไปทำลายทั้งชีวิตครอบครัวนะครับไปทำลายทั้งสังคมแล้วก็ทำลายเศรษฐกิจด้วยเงินรายได้ทั้งหลายแหล่ก็อาจจะไปกระจุกตัวอยู่กับท่านผู้ปล่อยกู้จำนวนไม่กี่คนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแก้ไขนะครับฝากทางท็อปนิวส์แล้วก็ทางรายการคุณหมวยด้วยครับค่ะแล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าประชาชนพี่น้องอาจจะหาเช้ากินค่ำเขาอยากที่จะมีเครดิตอยากที่จะขอสินเชื่อเพื่อจะประกอบธุรกิจประกอบอาชีพต่างๆรัฐบาลมีนโยบายอะไรที่เป็นสินเชื่อระยะสั้นที่จะมาช่วยไม่ให้เข้านอกระบบอะค่ะจริงๆเราก็จะพูดกันอย่างเป็นทางการนะครับว่าถ้ามีปัญหาก็ไปติดต่อธนาคารของรัฐนะครับในขณะเดียวกันธนาคารของรัฐเนี่ยเขาก็มีกลไกในการที่พิจารณาอะไรต่างๆอยู่นะครับก็พยายามติดต่อไปนะครับแต่สิ่งที่เรากำลังพยายามดำเนินการกันอยู่เนี่ยเราพยายามพูดจากับเจ้าหนี้นอกระบบของท่านนั่นแหละท่านจะได้โปรดลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินก้อนใหม่ลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอสมได้ไหมนะถ้ามันลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอสมแล้วมันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับรัฐบาลก็จะคุ้มครองท่านด้วยในฐานะเจ้าหนี้นะครับนะแต่วันนี้นะครับสิ่งที่ท่านรองนายกอนุทินในฐานะประธานกำชับมาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีชาดาท่านที่ปรึกษากำชับมาเนี่ยเราจะขอคุยกับเจ้าหนี้นอกระบบจริงๆจังๆนะครับแล้วจะขอคุยกับผู้กู้ผ่านรายการต่างๆสื่อมวลชนต่างๆนะครับเพื่อให้เขาเข้าใจว่าการกระทบกระทั่งในอดีตมันเป็นเพราะดอกเบี้ยมันสูงนะถึงทวงกันไม่ได้ถึงไม่สามารถจ่ายคืนได้อัตราใหม่ที่เราจะคำนวณเนี่ยครับนอกจากถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยยังเป็นอัตราที่ท่านยังสามารถมีส่วนต่างมีกำไรได้ตามสมควรลูกหนี้ก็สามารถผ่อนได้ตามศักยภาพของตัวเองนะครับกลับไปทำมาหากินตามหน้าที่ของท่านเนี่ยทุกวันนี้การหนีนะครับมันเกิดขึ้นในจำนวนมากๆในแต่ละวันนะครับแล้วการหนีนั้นมันทำให้ความสามารถศักยภาพของคนเหล่านั้นเนี่ยมันสะดุดแล้วการหนีเหล่านั้นเนี่ยทำให้ท่านเจ้าหนี้เสียโอกาสที่จะรักษาลูกหนี้ที่น่าจะดีเอาไว้เหมือนกันนะครับถ้าบางรายตันจริงๆนะหมดจริงๆแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยใหม่มันต่ำลงมาแล้วเนี่ยแต่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยครับต้องใช้ทุนหมุนเวียนเพื่อดำเนินการต่อเนี่ยเราจะประสานให้สุดความสามารถเลยนะที่ท่านจะหันกลับไปพึ่งเจ้าหนี้เดิมนี่แหละนะครับแล้วเจ้าหนี้เดิมเนี่ยผมว่าเขาทราบดีว่าท่านเคยเป็นลูกหนี้ที่ดีเคยผ่อนมาบ้างแล้วบางรายผ่อนจนท่วมต้นไปแล้วเนี่ยดังนั้นในการที่จะกลับมาดีต่อกันแล้วก็ทำให้ท่านเดินต่อได้มันมีโอกาสสูงถูกไหมครับแล้วเรียนด้วยว่าได้เจรจาหารือกับทางกระทรวงคลังไว้แล้วนะครับนอกจากการมารับลงทะเบียนแล้วเนี่ยท่านจะได้รับใบอนุญาตที่จะสามารถปล่อยกู้ในอัตราที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเหมาะสมได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหลบซ่อนใครแล้วนะครับแล้วเรื่องเก่าก็จบกันไปแล้วเพราะท่านปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้แล้วว่าถ้าเกิดเขาจ่ายดอกเบี้ยมาท่วมต้นแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องไปทวงคืนเงินต้นเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะต้องหลบซ่อนแล้วกลายเป็นคนที่อยู่ในระบบความผิดนะครับกลับมาเป็นคนถือใบอนุญาตอย่างภาคภูมิใจซะด้วยซ้ำไปนะครับในส่วนนี้แม้ยังอยู่ในชั้นหารือแต่ผมมั่นใจครับว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันหมดแล้วครับถือเป็นสัญญาณที่ดีและเป็นข่าวดีของประเทศไทยไหมคะว่านี่นอกระบบมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่จะแก้ได้แล้วก็4ปีที่นายกประกาศไว้คิดว่าเป็นไปได้แน่นอนเป็นไปได้แน่นอนครับเพียงแต่ว่าแม้วันนี้คุณหมวยจะอยากให้ผมพูดถึงหนี้นอกระบบนะครับแต่คนที่มีหนี้นอกระบบเนี่ยจำนวนมากทีเดียวครับเขามานอกระบบเพราะเขามีหนี้ในระบบก็คือหนีจากในแล้วมานอกหนี้ในระบบมันเต็มนะเขาจึงต้องหันมาพึ่งหนี้นอกระบบเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้หนี้นอกระบบแล้วเราบอกว่าเราแก้เบ็ดเสร็จแล้วนะแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าหนี้ในระบบที่เขามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านนะครับหนี้สินเชื่อรถยนต์หนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลนะครับหนี้ภาคการเกษตรหนี้ภาคการพาณิชย์หนี้สินอื่นใดในรูปแบบเบิกเงินเกินบัญชี
เหล่านี้นะครับต้องถูกแก้ไขให้หมดแล้วเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเป็นข้าราชการนะที่ต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยท่านอาจจะมีหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์นะแล้วก็เป็นไปได้ว่าท่านเองอาจจะยังคงมีหนี้ค้างอยู่กับกยศดังนั้นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหนี้ในระบบต้องถูกแก้อย่างคู่ขนานไปด้วยนะแล้วเมื่อแก้กันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีเหตุที่ท่านจะต้องไปมีความทุกข์จนถึงขนาดต้องไปฆ่าตัวตายอะไรนะครับดังนั้นผมเรียนด้วยความเคารพเลยว่าขอให้มีกำลังใจเรากำลังดำเนินการกันอยู่นะครับในแต่ละส่วนเนี่ยมันสะสมหมักหมมมานานใช้เวลาบ้างแต่เราทำงานแข่งกับเวลาเราทราบดีครับว่าทุกวันเนี่ยโดยเฉพาะหนี้ในระบบนะครับสิทธิตามกฎหมายที่เขาจะทวงดอกเบี้ยมันเดินอยู่ดังนั้นเราเร่งทำงานกันอยู่ส่วนหนี้นอกระบบเนี่ยครับดอกเบี้ยมันผิดกฎหมายมันโมฆะอยู่แล้วถึงมันเดินมันก็เดินผิดนะครับเพราะฉะนั้นมีคนถามผมว่าจ่ายดอกเบี้ยนอกระบบไม่ไหวทำยังไงผมก็บอกชัดเจนนะก็ไม่ต้องจ่ายเพราะหนี้นอกระบบดอกเบี้ยมันผิดกฎหมายเป็นโมฆะส่วนหนี้ในระบบสิครับดอกเบี้ยมันถูกต้องตามกฎหมายมันมีสัญญานะแล้วบางอันมันเป็นสัญญาที่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยเป็นธรรมกับลูกหนี้ต้องแก้ไขใช่ค่ะแล้วถ้าเราแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมเชื่อว่าสังคมนี้จะกลับมาเข้มแข็งมีความสุขลูกหนี้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานที่ดีนะเดินหน้าพัฒนาประเทศไปด้วยกันครอบครัวอบอุ่นนะเจ้าหนี้เองก็ไม่ต้องพะวงเพราะเจ้าหนี้ในระบบทุกวันนี้นะครับผมว่าเขาเห็นตัวเลขแล้วล่ะในยอดที่รายงานโดยเครดิตบูโรนะครับยอดโดยรวมเนี่ยสิ่งที่เรียกว่า NPL นะหรือว่าหนี้ที่ไม่สามารถชำระได้เนี่ยเพราะปัญหาโครงสร้างเพราะปัญหาเศรษฐกิจมันกำลังมีปริมาณเพิ่มขึ้นถ้ามาช่วยกันคิดแก้ไขด้วยกันปัญหานั้นมันจะไม่ไปกระทบถึงสถาบันการเงินแต่ถ้าปล่อยปละแล้วคิดว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเนี่ยสักวันมันก็ไปถึงสถาบันการเงินเหล่านั้นนะคราวนี้ก็เดือดร้อนกันหมดเลยขอเกริ่นเป็นหนี้ในระบบที่ว่าตอนนี้มีหนี้เสียมีหนี้ในระบบเนี่ยมากเท่าไหร่ที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหาที่ท่านกิติรัตน์บอกไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยรายละเอียดกันว่ามีความยากในเรื่องสถาบันการเงินธนาคารต่างๆที่เราต้องขอความร่วมมือโดยเฉพาะสหกรณ์ที่ยังอาจจะแบบยังมีข้อขัดข้องอยู่บ้างนะคะมีจำนวนเท่าไหร่คะหนี้ครัวเรือนอันนี้ไม่เกี่ยวกับนอกระบบเลยนะครับในระบบที่ผมประมาณไปแล้วเมื่อกี้นี้กับคุณหมวยเนี่ยแยกกันไปเลยหนี้ครัวเรือนที่เราเรียกว่าหนี้ในระบบเนี่ยมีจำนวนรวมกันมากกว่า16 ล้านบาทถ้าเทียบกับ GDP ของเราเนี่ยในจำนวน17 ล้าน 18 ล้านเรามีหนี้ในระบบเป็นสัดส่วนมากกว่า90%นะครับบางคนถามว่ามากกว่า90%แล้วมันเดือดร้อนยังไงคือขนาดเศรษฐกิจเท่าไหร่เนี่ยแล้วมันมีหนี้สูงเนี่ยความสามารถที่จะชำระคืนดอกเบี้ยที่สูงก็ไม่ไหวนะครับแล้วการชำระคืนเงินต้นมันก็จะลำบากไปด้วยเพราะว่าคืนเงินดอกเบี้ยยังแทบไม่ไหวเลยใน16 ล้านบาทเศษๆเนี่ยครับเป็นหนี้ที่รายงานโดยบริษัทศูนย์ข้อมูลเครดิตอยู่ประมาณ 13.5 ล้านอีกประมาณ 2.53 ล้านเนี่ยเป็นหนี้ที่ไม่อยู่ในระบบของการรายงานศูนย์ข้อมูลเครดิตหรือที่เรียกว่าเครดิตบูโรตรงนั้นเนี่ยเป็นหนี้สหกรณ์นะครับมากกว่า2 ล้าน แล้วก็เป็นหนี้ของกยศที่เหลือเนี่ยสองตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นหนี้ที่ไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของการรายงานภาวะ NPL เนี่ยมันไม่ปรากฏในบูโรแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์จำนวนมากเนี่ยยังรู้สึกว่ายังเก็บหนี้ได้ NPL ยังไม่สูงแต่ถ้าท่านขุดลงไปลึกๆเนี่ยครับข้าราชการที่เขาถูกท่านหักเงินเดือนคืนเนี่ยเขาอยู่แทบไม่ไหวแล้วถ้าเขาอยู่แทบไม่ไหวเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการบีบให้เขาต้องไปดิ้นไปสู่หนี้ในระบบตัวอื่นๆเช่นบัตรเครดิตหรือหนี้นอกระบบซะด้วยซ้ำไปดังนั้นหน้าที่ที่สหกรณ์จะต้องให้ความร่วมมือในเวลานี้นะครับโดยที่มีมติครม.มารองรับแล้วนะมีแนวทางที่กรมส่งเสริมสหกรณ์แนะนำมาแล้วดอกเบี้ยจะไม่สูงแนะนำ 4.75% ต่อปีควรจะลงมายืดงวดหนี้นะครับเพื่อให้การผ่อนต่อเดือนมันไม่สูงเกินไปแล้วเอาส่วนทุนที่ผู้กู้เนี่ยเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยมาลดฐานเงินกู้ลงบ้างตรงนี้ก็จะทำให้สามารถอยู่ได้แต่ในส่วนของหนี้ในระบบตัวอื่นนะครับผมเชื่อว่ารายการคุณหมวยต้องพบผมอีกหลายครั้งเลย บ้านนะบัตรเครดิตสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อเพื่อการพาณิชย์
สินเชื่อส่วนบุคคล ค่ะกยศ สินเชื่อการเกษตรนะครับแล้วก็สินเชื่ออื่นๆนะครับเหล่านี้เป็นปัญหาทุกตัวยอด NPL สูง และมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกตัวการแก้ไขแต่ละหนี้อาจมีวิธีการแตกต่างกันไปบ้าง แต่จุดสำคัญที่เป็นจุดร่วมนะครับดอกเบี้ยเงินกู้ของสินเชื่อเหล่านี้สูงเกินไป ต้องเร่งลดและแก้ไขโดยเร็วเอาละค่ะช่วงหน้าเรามาลงลึกในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบอีกสักหน่อยนะคะเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากในส่วนของหนี้ในระบบทั้งสถาบันการเงินธนาคารแล้วก็สหกรณ์หรือหนี้ส่วนบุคคลต่างๆด้วยนะคะช่วงหน้ามาคุยกับคุณกิติรัตน์ นรนองกันต่อค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ